ไซรัสมหาราชขึ้นชื่อว่าเป็นกษัตริย์ที่ปกครองด้วยการให้อภัยและใช้ความเมตตาเป็นส่วนใหญ่เขาได้ก่อตั้งอาณาจักรที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในประวัติศาสตร์โลกไซรัสมหาราชได้เปลี่ยนกลุ่มชนเผ่ากึ่งเร่ร่อนกลุ่มเล็กๆให้กลายเป็นจักรวรรดิเปอร์เซียและกลายเป็นมหาอำนาจแรกของโลกยุคโบราณภายในเวลาไม่ถึง15 ปีเขาผ่านการพิชิตภูมิศาสตร์ที่แผ่ขยายด้วยการทหารและการทำการปกครองด้วยความเมตตากรุณาและในวันนี้อับดุลไททูบได้รวบรวมข้อมูลและสิ่งที่น่าสนใจมาให้ชมกันในไซรัสมหาราชผู้เปลี่ยนเปอร์เซียโบราณให้กลายเป็นมหาอำนาจจะมีอะไรบ้างไปชมกันครับ 1. ก่อกำเนิดมหาราชบนแผ่นดินเปอร์เซียในช่วง728ปีก่อนคริสต์ศักราชอาณาจักรเปอร์เซียก็เกิดจักรวรรดิแรกที่ก่อตั้งขึ้นภายใต้ชื่อจักรวรรดิเมเดียต่อมาไซรัสก็ได้กำเนิดขึ้นมาในช่วงระหว่าง600ถึง576ปีก่อนคริสต์ศักราชแม้ว่าไม่ค่อยมีใครรู้แน่ชัดเกี่ยวกับเรื่องราวในวัยเด็กหรือเชื้อสายของไซรัสแต่ว่ากันว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของราชวงศ์อาร์เคเมนิดไม่ทางใดก็ทางหนึ่งและบางรายงานก็กล่าวว่าไซรัสนั้นเป็นบุตรของแคมไบซิสที่1และพระนางมานเดนแห่งเมเดียและเมื่อ600ปีก่อนคริสต์ศักราชเป็นช่วงเวลาใกล้เคียงกับการกำเนิดของไซรัสทางด้านชนเผ่าปาสกาแดได้เกิดขึ้นบนแผ่นดินเปอร์เซียเช่นเดียวกันซึ่งเป็นชนเผ่ากึ่งเร่ร่อนที่เลี้ยงแกะแพะและทำปศุสัตว์อยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของที่ตั้งประเทศอิหร่านในปัจจุบันและในตอนนั้นก็คงไม่มีใครรู้ว่าที่ตั้งของชนเผ่าแห่งนี้จะเป็นเมืองหลวงที่ยิ่งใหญ่ในเวลาต่อมาช่วง558ปีก่อนคริสต์ศักราชซึ่งเป็นเวลา5ปีหลังจากที่ไซรัสได้ทำหน้าที่ในฐานะข้าราชบริพารแห่งจักรวรรดิเมเดียซึ่งปกครองพื้นที่ส่วนใหญ่ที่เป็นอิหร่านในปัจจุบันไซรัสก็ได้รวบรวมหัวหน้าเผ่าเปอร์เซียคนอื่นและขึ้นเป็นผู้นำก่อการกบฏต่อกษัตริย์แอสทิยัสด้วยความช่วยเหลือจากฮาปากัสอดีตแม่ทัพของจักรวรรดิเมเดียที่เคยถูกขับไล่ไซรัสจึงได้เอาชนะกองกำลังของแอสทิยัสในยุทธการปาสกาแดได้สำเร็จซึ่งการต่อสู้ครั้งนี้เป็นหนึ่งในการต่อสู้ครั้งแรกของไซรัสในการก่อตั้งจักรวรรดิอาร์เคเมนิดแห่งเปอร์เซียและทำการสถาปนาให้ปาสกาแดเป็นเมืองหลวงใน550ปีก่อนคริสต์ศักราชการชนะศึกครั้งนี้ได้ทำให้ชาวเปอร์เซียที่ครั้งหนึ่งนั้นเคยเป็นผู้ถูกกดขี่ได้กลายมาเป็นผู้พิชิตและแทนที่ไซรัสจะใช้โอกาสนี้ทำการแก้แค้นและทำลายทุกสิ่งแต่เขาได้แสดงความผ่อนปรนและอดกลั้นต่อเรื่องราวในอดีตเขาได้ปลดกษัตริย์แอสทิยัสจากการเป็นเจ้าชายแต่ก็ให้มีชีวิตแบบชนชั้นสูงอยู่เขาเก็บรักษาอดีตเมืองหลวงอย่างเอกบาตานาไว้เป็นเมืองหลวงฤดูร้อนของเขาและได้มอบตำแหน่งระดับสูงในราชสำนักและกองทัพของเขาให้แก่เหล่าขุนนางของอดีตจักรวรรดิเมเดียแต่ความเมตตาของเขาก็มีขีดจำกัดเขาทำการฆ่าลูกเขยและหลานของแอสติยัสเพราะเขาเห็นว่าเป็นภัยคุกคามต่ออำนาจของเขา 2. ขยายอาณาจักรโดยการพิชิตลิเดียการขึ้นครองราชย์ของไซรัสได้สร้างปัญหาให้แก่โครเอซัสกษัตริย์แห่งลิเดียซึ่งได้ครอบครองครึ่งหนึ่งทางตะวันตกของที่ตั้งประเทศตุรกีในปัจจุบันในขณะที่โครเอซัสกำลังไตร่ตรองถึงกองกำลังและอำนาจที่เพิ่มมากขึ้นของเพื่อนบ้านอย่างไซรัสที่กำลังจะขยายดินแดนให้แก่ชาวเปอร์เซียเขาจึงส่งทูตไปปรึกษากับออราเคิลแห่งกรีกที่เมืองเดลฟีออราเคิลคือเทพพยากรณ์ที่คอยทำนายอนาคตต่อหน้าเหล่าทวยเทพและเขาก็ได้รับสารมาว่าถ้าโครเอซุสทำสงครามเขาจะทำลายอาณาจักรอันยิ่งใหญ่เมื่อได้สารจากเหล่าทวยเทพเช่นนี้โครเอซุสจึงได้นำกองทัพขนาดใหญ่เข้าโจมตีชาวเปอร์เซียในช่วง547ปีก่อนคริสต์ศักราชหลังจากการสู้รบที่ไม่เด็ดขาดของเขาจึงต้องทำการถอยทัพทางด้านไซรัสจึงได้สร้างความประหลาดใจให้กับกองทัพลีเดียนที่ถอยหนีโดยทำการติดตามพวกเขาฝ่าความหนาวเย็นในช่วงฤดูหนาวไปจนถึงเมืองหลวงอย่างซาดิสสงครามครั้งนี้ถูกเรียกว่ายุทธการทริมบ้าด้วยกองกำลังเปอร์เซียของไซรัสที่มีจำนวนมากกว่าและด้วยกลยุทธ์จากแม่ทัพของเปอร์เซียอย่างฮาปากัสเขาได้นำอูฐที่ขนสัมภาระไปยืนเรียงหน้าแนวรบจนส่งกลิ่นเหม็นและเป็นการขับไล่ม้าของกองทัพลิเดียจนได้หนีออกจากสนามรบไปและกองทัพลิเดียต้องถอยกลับเข้าไปในกำแพงเมืองซาดิสในที่สุดและหลังจากนั้นไม่นานชาวลิเดียก็ได้ยอมจำนนหลังจากการล้อมเมืองของกองทัพชาวเปอร์เซียเมื่อย้อนกลับไปยังคำทำนายของเหล่าทวยเทพจากออราเคิลที่มอบให้กับโครเอซุสที่กล่าวว่าถ้าโครเอซุสทำสงครามเขาจะทำลายอาณาจักรอันยิ่งใหญ่
สิ่งนี้ก็ได้พิสูจน์แล้วว่าเป็นความจริงอาณาจักรได้ถูกทำลายลงแต่ว่ามันเป็นอาณาจักรลิเดียของเขานั่นเองเมื่อไซรัสได้ยึดอาณาจักรลิเดียได้สำเร็จเขายังคงปฏิบัติแบบเดียวกับชาวเมเดสของจักรวรรดิเมเดียด้วยแนวทางแบบประนีประนอมต่อชาวลิเดียเขายังคงเก็บคลังสมบัติไว้ที่เมืองซาร์ดิสและนำตัวอดีตกษัตริย์โคโลเอซุสมาเป็นข้าราชสำนักของเขาอนุญาตให้รักษาวัฒนธรรมศาสนาและกฎหมายในท้องถิ่นเอาไว้ซึ่งการทำเช่นนี้ก็ช่วยให้เขาได้รับความจงรักภักดีจากประชาชนศาสตราจารย์ด้านประวัติศาสตร์จากมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียอย่างจอห์น W. ไอลีกล่าวว่าไซรัสนั้นสามารถหลอมรวมและเขายึดโครงสร้างการบริหารของเมืองที่เขายึดครองได้อย่างเบ็ดเสร็จและรวดเร็วโดยมักจะปล่อยให้ชนชั้นสูงของท้องถิ่นนั้นอยู่ประจำที่เดิม3. กองกำลังเปอร์เซียทำให้เกิดการล่มสลายของบาบิโลนเมื่อจักรวรรดิเปอร์เซียเติบโตขึ้นกองทัพของจักรวรรดิก็แข็งแกร่งขึ้นด้วยเช่นกันไซรัสพัฒนากองกำลังทหารม้าชั้นยอดที่มีทักษะการยิงธนูบนหลังม้าและใช้รถม้าศึกพร้อมติดใบมีดอยู่ที่ล้อซึ่งถือเป็นการพัฒนายุทโธปกรณ์ทางการทหารในยุคนั้นหลังจากที่กองทัพของเขาพิชิตดินแดนทางตะวันออกของเปอร์เซียได้สำเร็จไซรัสก็ตั้งเป้าหมายที่จะพิชิตมหาอำนาจสุดท้ายที่เหลืออยู่ทางตะวันตกของเอเชียนั่นก็คือจักรวรรดินีโอบาบิโลนในช่วง539ปีก่อนคริสต์ศักราชกองกำลังเปอร์เซียได้กรีธาทัพเข้ายึดอาณาจักรที่ร่ำรวยและอุดมสมบูรณ์ที่สุดอย่างบาบิโลนได้สำเร็จซึ่งทำด้วยทหารของบาบิโลนเองเนื่องจากที่ทนการปกครองของกษัตริย์ตนเองไม่ไหวไซรัสได้ส่งกองทัพของชาวบาบิโลนไปยึดเมืองที่อยู่ทางยุทธศาสตร์บนแม่น้ำไทกริสและในอีก1 สัปดาห์ต่อมากองทัพเปอร์เซียก็ได้มาถึงกำแพงบาบิโลนซึ่งในตอนนั้นเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดในโลกโบราณแต่เขาก็สามารถยึดได้โดยไม่มีการต่อสู้ใดๆไม่นานหลังจากการล่มสลายของบาบิโลนไซรัสได้ปลดปล่อยชาวยิวที่ถูกบังคับให้เป็นทาสโดยกษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์ที่2ของบาบิโลนหลังจากที่เขาได้ไปทำลายวิหารแห่งเยรูซาเล็มเมื่อ50 ปีก่อนหน้านั้นเมื่อชาวยิวหลุดพ้นจากการเป็นทาสของชาวบาบิโลนแล้วชาวยิวหลายคนก็กลับไปยังบ้านเกิดในกรุงเยรูซาเล็มหลังจากนั้นในพระคัมภีร์อิสยาห์ในพันธสัญญาเดิมก็ได้มีการยกย่องต่อไซรัสมหาราชการพิชิตจักรวรรดินีโอบาบิโลนของไซรัสทำให้จักรวรรดิเปอร์เซียได้แผ่ขยายอำนาจจากทะเลอีเจียนทางทิศตะวันตกไปยังแม่น้ำสินธุทางทิศตะวันออกไซรัสได้สร้างอาณาจักรที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งที่โลกยุคโบราณเคยมีมาไซรัสมหาราชได้จัดทำพระราชโองการแห่งไซรัสซึ่งถือเป็นคำประกาศที่รับรองสิทธิมนุษยชนฉบับแรกๆของโลกโดยมีประโยคหนึ่งที่ได้ยืนยันความยิ่งใหญ่ของเขาซึ่งถูกเขียนไว้ว่าฉันคือไซรัสราชาแห่งจักรวาล 4. ไซรัสตายแต่จักรวรรดิเปอร์เซียยังอยู่ไม่ค่อยมีใครรู้เรื่องรายละเอียดของการเสียชีวิตของไซรัสมหาราชมากนักแต่มีหลักฐานว่าเขาได้เสียชีวิตเมื่อประมาณ529 ถึง 530 ปีก่อนคริสต์ศักราชโดยบางรายงานได้บอกว่าเขาได้เสียชีวิตจากบาดแผลในสนามรบระหว่างการปฏิบัติทางการทหารที่ชายแดนฝั่งตะวันออกของจักรวรรดิร่างของเขานั้นถูกส่งกลับไปยังที่ตั้งของเผ่าปาสกแดที่เป็นเมืองหลวงแรกของเขาศพของเขาถูกวางไว้ในโลงศพทองคำและนำลงหลุมฝังปิดด้วยแผ่นหินขนาดใหญ่ซึ่งหลุมศพของเขาหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเพื่อรับดวงอาทิตย์ขึ้นอย่างไรก็ตามไซรัสมหาราชก็ประสบความสำเร็จโดยการที่สานต่ออุดมการณ์ให้แก่ลูกชายของเขาอย่างกษัตริย์แคมไบซิสที่2ซึ่งยังคงขยายขอบเขตของจักรวรรดิด้วยการพิชิตอารยธรรมโบราณอื่นๆในอียิปต์จักรวรรดิเปอร์เซียยังคงรุ่งเรืองและมั่นคงเป็นเวลาถึง2 ศตวรรษด้วยกันจนกระทั่งล่มสลายลงในช่วง330 ปีก่อนคริสต์ศักราชซึ่งเป็นการล่มสลายจากการมาถึงของกองทัพอันเกรียงไกรของอเล็กซานเดอร์มหาราชนั่นเองครับ